ถ้าอ๋อทายผิดแม้แต่ข้อเดียวไม่ต้องให้เงินไม่เอาถ้าอ๋อเดินไปบ้านคุณอ๋อเห็นเตียงอ๋อดูได้กระทั่งว่าเวลาคุณเอากันยังไงอ๋อเห็นว่าปีหน้าการเมืองเปลี่ยนปีนี้ไม่เปลี่ยนยังไงก็เลวร้ายคุณเห็นเหรียญมาไหมเห็นไหมว่าตัวเองจะตายยังไงเห็นรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่อ๋อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่หมอบอกว่าต้องตายนานแล้วกงเนี่ยเขียนตัวยาไว้ตั้งแต่40-50 ปีที่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เรียกว่าตัวเองเป็น futurist ดีไหมอ๋อว่าเป็นคำสาป10 กว่าปีที่แล้วนะผมจำได้ช่อง5ป่ะใช่ค่ะจำได้เลยแล้วก็ดูห่วงจุ้ยใช่ค่ะเพราะว่าคนไทยยังไม่เลยรู้จักอ๋อน่าจะเป็นคนแรกที่ทำเข้าวงการเมื่อไหร่นะอ๋อเกษียณกลับมาจากเมืองนอกเกษียณจากเมืองนอกใช่30 กว่าแล้วค่ะแต่อ๋อทำงานตั้งแต่เด็กไงทำอะไรตอนเด็กครับก็เป็นที่ปรึกษาเนี่ยแหละค่ะอ๋อเป็นเจเนอเรชันที่3เจเนอเรชันแรกคืออากงเขาก็คือเซียนสูแล้วก็มาคุณแม่แล้วก็มารุ่นอ๋อแต่อ๋อจะทำเมืองนอกมากกว่าเมืองไทยให้คำปรึกษาเรื่องอะไรครับเยอะค่ะก็ดูคนในองค์กรนี่คือที่อเมริกาทั่วโลกค่ะเราแจ้งเกิดจากอะไรยังไงแล้วถึงเป็นที่ปรึกษาได้ทั่วโลกหรือว่าเราจบทางด้านนี้หรือยังไงอ๋อจบด้านนี้ใช่อ๋อจบปริญญาโทบอสตันอยู่ด้านนี้แต่ว่าอ๋อไม่ได้ใช้ Organize Policy ค่ะแต่ว่าอ๋อไม่ได้ใช้วิชาเรียนเลยค่ะทุกคนรู้จักตระกูลอ๋ออยู่แล้วอย่างอากงอย่างเงี้ยอากงก็จะมีต่างประเทศบินมาซึ่งทั้งหมดนี่คือการช่วยดูใช่ก็คือบ้านคุณดูก็ไม่เรียกว่าดูไม่รู้ว่าเรียกอะไรให้คำปรึกษาใช่แต่ว่ามันไม่ใช่คำปรึกษาเรื่องการเงินการงานแต่มันคำปรึกษาเรื่องชีวิตไม่ค่ะหรือการเงินการงานด้วยอย่างสมมติว่าอ๋อจะดูว่าลงทุนอันนี้ได้ไหมลงทุนแล้วโอเคไหมจ้างคนนี้แล้วเป็นยังไงอ๋อดูตั้งแต่เงินเดือน 20,000 จนถึง 4-5 ล้านนะคะโดยการใช้ศาสตร์อะไรครับก็นั่งเห็นพี่วูดดี้อย่างนี้ก็จะบอกได้ค่ะให้อ๋อเห็นมากกว่าอย่างสมมติถ้าอ๋อเดินไปบ้านคุณอ๋อเห็นเตียงอ๋อดูได้กระทั่งว่าเวลาคุณเอากันยังไงอะคือเวลาอ๋อดูบ้านใครอะอ๋อจะพูดอย่างนี้เลยว่าถ้าอ๋อทายผิดแม้แต่ข้อเดียวไม่ต้องให้เงินไม่เอาแล้วเงินทั้งหมดอ๋อก็ไปทำบุญด้วยเพราะอ๋อสัญญากับครูไว้ว่าอ๋อจะทำบุญทั้งหมดเคยได้มา2 ล้านเหรียญนะอ๋อแบบฉันยังมีหนี้อยู่ฉันไม่อยากให้แต่ต้องทำบุญนึกออกว่าฉันให้สัจจวาจาไปแล้วฉันก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือที่มาของชื่ออ๋อ see you คืออ๋อเห็นใช่จากนี้ไปเราจะกลับมาเป็นโรคติดต่อเราจะมีโรคระบาดมนุษย์จะตายเพียงแค่ไข้หวัดเชื้อไวรัสโง่ๆที่เราเคยดูถูกสำหรับพี่อ๋อมันคือการต้องสาปพี่อ๋อต้องเห็นคนที่ตัวเองรักเดินลงไปตายกี่หนพี่อ๋อต้องเห็นภาพนั้นซ้ำๆไม่รู้กี่ครั้งแต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยพี่อ๋อพูดมาหลายปีแล้วว่ามันจะมีโรคประหลาดเข้ามาจริงๆมันก็ไม่ประหลาดนะมันก็คือไข้หวัดเพียงแต่ว่ามันไม่หายมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่ามันเลวร้ายขึ้นอันนี้จะเกิดขึ้น 100% อีก30 ปีจากนี้ไปอ่ะเห็นอะไรกับบ้านเราอ่ะอ๋อเห็นว่าปีหน้าการเมืองเปลี่ยนปีนี้ไม่เปลี่ยนยังไงก็ไม่เปลี่ยนน่าจะเป็นต้นปีหน้าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถามว่าอยากให้ดีเลยไม่มีทางประเทศไทยต้องเลวร้ายไปอีกอย่างน้อย 3-5 ปียังไงก็เลวร้ายคนน่ะมันจะไม่ตายแต่มันจะเป็นโรคที่ต้องทรมานแล้วต้องอยู่กับมันทั้งชีวิตอ่ะโดยที่รักษาไม่ได้อ่ะอนาคตที่ดินไม่มีราคาที่ดินขายไม่ได้อ่ะเด็กไม่ซื้ออ่ะคนมันรีโลเคทมันไม่สนที่ดินเลยอ่ะแล้วทองคำมนุษย์ก็จะสร้างได้มันก็จะเป็นเหมือนเพชรอ่ะดังนั้นทองคำก็จะไม่มีค่าเพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่ชอบทองคำนึกออกปะแล้วอะไรจะเป็นมูลค่าคุณเห็นเหรียญมาไหมอ๋อไม่เห็นว่ามันจะเป็นฟิวเจอร์คริปโตต่างๆไม่เห็นว่าเป็นฟิวเจอร์อ๋อไม่เห็นพอเห็นว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรูปแบบแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งแต่มันจะไม่ใช่เหมือนเงินที่ใช้ตลอดเป็นระยะเดเคดหรือ1,000 ปีหรือ100 ปีไม่เห็นแบบนั้นแต่เห็นว่าเข้าบล็อกเชนใช่แล้วก็ไอ้เรื่องน้ำท่วมอ๋อเห็นน้ำท่วมจริง30 กิโลเมตรจากชายฝั่งไม่น่ารอดแต่มนุษย์โคตรเก่งอ่ะอ๋อเห็นเลยว่าเดี๋ยวแม่งก็หาเทคโนโลยีในอีกแต่อ๋อตายไปแล้วนะอ๋อไม่ได้เห็นอ๋อน่าจะเห็นการท่วมระยะหนึ่งอาจจะเข้ามาประมาณ2 กิโล 3 กิโลอย่างเงี้ยอ๋อเห็นแต่ว่ารุ่นลูกอ๋อทันแล้วก็ได้เห็นว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่10 ปีข้างหน้ามันจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งแล้วทำให้น้ำไม่ท่วมแล้วมันก็อยู่กันต่อได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะท่วมหนักแต่มันก็จะมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ทำให้มันหายไปไม่ทำให้น้ำหายแต่มีวิธีที่ทำให้มนุษย์อยู่ได้โดยที่น้ำไม่ท่วมเพิ่มแล้วก็เห็นมนุษย์ลงไปอยู่ข้างล่างคืออยู่ใต้ดินนะคะบางส่วนนะเรียกว่าตัวเองเป็น futurist ดีไหมอ๋อว่าเป็นคำสาปคิดสิตอนอ๋อมีลูกอ๋อเห็นว่าลูกอ๋อตายยังไงพี่คิดว่ามันไม่ใช่คำสาปหรออ๋อเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นอ๋อนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเป็นวรรคเป็นเวรเพราะอ๋อเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วอ๋อเห็นเลยว่ามนุษย์ต้องซัฟเฟอร์พี่คิดว่าอ๋ออยู่ด้วยความรู้สึกแบบไหนอะ
เห็นไหมว่าตัวเองจะตายยังไงเห็นรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่ทุกวันเนี้ยอ๋อพูดกับลูกเลยบอกว่าทุกวันแค่มาตื่นขึ้นมาได้ลืมตาเห็นพวกหนูอีกรอบมันคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วลูกอ๋อไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วอะอ๋อจะมีชีวิตอยู่อีกกี่ปีครับอันนี้อ๋อไม่บอกอะแต่อ๋อบอกได้เลยว่าไม่นานแล้วค่ะแล้วช่วงสุดท้ายเราเตรียมตัวเตรียมใจยังไงทุกวันนี้อ๋อทำทุกวันคือวันสุดท้ายของชีวิตค่ะเพราะอ๋อไม่รู้อ๋อจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่อ๋อถึงบอกไงข้างบนน่ะโหดร้ายก็คือในวันก่อนที่โควิดจะมาแล้วอ๋อนั่งร้องไห้เพราะว่าเขาพูดกับอ๋อว่าเขาไม่ได้ต้องการชีวิตเขาต้องการอะไรเขาต้องการให้มนุษย์รับโทษดังนั้นมนุษย์จะไม่ตายไม่ว่าจะเกิดดิซาสเตอร์แค่ไหนมนุษย์จะตายน้อยอ๋อไม่เห็นเลยว่ามันจะพลิกใครจะพลิกได้อะพี่มันคือบทลงโทษมนุษย์เป็นคนทำเอางี้เรามีวัฒนธรรมมาหลายเนาะแล้วเราก็มีมาตลอดทุกๆ 10,000 ปีโลกต้องเปลี่ยนแต่พี่รู้ไหมนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่มีประวัติศาสตร์โลกมาที่มันเปลี่ยนเพราะมนุษย์มันเลวร้ายมากนะพี่ที่น่ากลัวคือเราไม่เคยรู้ตัวไงอีก 2-3 ปีเห็นอะไรอ๋อเห็นว่า 3-5 ปีเนี้ยค่ะคือยุคของการเปลี่ยนแปลงคนเลวจะรุ่งเรืองเลวหมายถึงโกงด้วยหรือเปล่าใช่ค่ะเขารุ่งเรืองมานานแล้วไม่ใช่เหรอโนเขาจะรุ่งเรืองสุดๆแค่ช่วงตั้งแต่ปีโควิด2 ปีที่ผ่านมาจะต้องรุ่งเรืองมากๆทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทยแล้วมันจะมีต่อไปอีก3 ปีแต่ใน3 ปีนี้ค่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆใน3 ปีนี้เพียงแต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นสุดท้ายเราจะได้เห็นแดนซีวีไรแต่แค่ไม่ใช่ยุคอ๋อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่หมอบอกว่าต้องตายนานแล้วกงเนี่ยเขียนตัวยาไว้ตั้งแต่40-50 ปีที่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ต้องยอมรับว่าอ๋อไม่เชื่ออ๋อก็เลยไม่กินยาจนกระทั่งอ๋อเป็นมะเร็งอ๋อก็ยังไม่กินยานะพี่วูดดี้เพราะว่ารสชาติยามันเลวร้ายมากถ้าส่วนอ๋อไม่กินคือเตรียมให้คุณเลยเตรียมไว้ให้อ๋อเลยตั้งแต่อ๋ออายุ8 ขวบคิดดูดิ แต่เราไม่กินไงอ๋อเป็นคนเดินไปหาหมอนะอ๋อเห็นว่าตัวเองเป็นมะเร็งอ๋อก็เดินไปหาหมอให้หมอตรวจปรากฏว่าหมอบอกเป็นซีสพอตัดออกมาปรากฏว่าเป็นมะเร็งพอเป็นมะเร็งอ๋อตัดไป2 ปีให้หลังก็กลับมาแล้วหมอบอกว่ามันขึ้นมาอยู่บนผิวแล้วนะมันจะเน่าแล้วมันก็จะทำให้อ๋อมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานทีนี้อ๋อก็เริ่มเชื่อกงแล้วสิก็เลยกลับไปกินยากงไงพอกลับไปกินยากงก็มีชีวิตเหมือนคนปกติเลยอะอะไรที่เขาห้ามกินก็กินหมดเลยก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือหลังจากนั้นก็ไม่คีโมไม่ฉายแสงไม่หาหมอไม่ทำอะไรเลยค่ะ10 ปีผ่านมาก็อย่างที่เห็นอ๋อก็ยังมีมะเร็งอยู่ในร่างด้วยความที่อ๋อเคยตกนรกอ่ะพออ๋อเป็นมะเร็งอ่ะอ๋อก็เป็นรูมาตอยด์แล้วอ๋อเป็นโรคหัวใจมันทำให้อ๋อเดินไม่ได้อยู่2 ปีอ๋อต้องนั่งรถเข็นอ่ะอ๋อก็เลยขอครูว่าถ้าให้อ๋อกลับมามีชีวิตเป็นมนุษย์อ่ะอ๋อจะทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นแล้วก็เดินได้ครับแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยคนที่เขาดูอยู่อยากประสบความสำเร็จกับชีวิตอยากมีงานการอยากมีเงินที่ดีขึ้นเขาต้องปฏิบัติยังไงจตุรงคโชคมี4 อย่างสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ดีขึ้นมี4 อย่างก็คือชื่อที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าอัญมณีตั้งแต่ในสมัยอดีตอัญมณีทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นแหวนต่างหูทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอัญมณีที่เอาไว้เป็นจิวเวลรี่แต่มันคืออาคมที่ใช้ในการช่วยเหลือมนุษย์โดยใช้ซิมโบลิกหรืออิเลเมนต์เราเองอ่ะจริงๆเราสอนลูกหลานนะเราถึงให้เด็กๆท่องว่า1 วันอาทิตย์สีแดง2 วันจันทร์สีเหลืองเราให้ท่องมาตลอดแต่ปัจจุบันนี้กลับไม่มีใครจำได้ว่ากูท่องไปทำไมคำว่ากาลากินีไม่ได้หมายความว่าเลวร้ายกาลากินีหมายความว่าตัวตนที่แท้จริงของเราที่ไม่อยากให้ใครเห็นแต่ถ้าคุณลบล้างความเป็นกาลากินีก็คือลบล้างความเป็นตัวคุณแล้วคุณยังจะมีความสุขในชีวิตหรอของทุกอย่างบนโลกอ่ะมันไม่มีสิ่งใดที่ดีหรือเสียเพียงด้านเดียวดังนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องใช้ทั้ง4 อย่างทีนี้พอเวลาเราบอกเราจะใช้นั่นคือเหตุผลที่ทำไมอ๋อถึงก่อนอ๋อจะตายอ๋อต้องทำตัวนี้ให้สำเร็จให้ได้ทุกวันนี้ลูกอ๋อใช้วิธีมาเลือกให้หน่อย A หรือ B ซึ่งถ้าอ๋อมาอยู่แล้วใครจะดูให้มันน่ะอ๋อก็เลยเริ่มทำแอปขึ้นมาอย่างเดือนนี้ดวงไม่ดีทำไงดีก็กดเดี๋ยวมันก็จะบอกให้ไปไว้ที่ไหนไหว้อะไรใช้อาคมตัวไหนยอดดาวน์โหลดนี่ก็คือท็อปมากเลยน่าจะเป็นอันดับ2รองจาก Tinder ถือถ้าไม่หาคู่ก็คงเอาอ๋อใช่แต่ว่าจริงๆอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้นะมีฝรั่งที่เป็นบิลเลียนแนร์หลายคนอยากมา invest กับเราเพราะว่าเขาเห็นเลยว่ามันเป็นแอปตัวเดียวที่สามารถใช้ทุกวันเป็น day to day life แล้วพวกโทเก้นทั้งหลายหรือคอยทั้งหลายเนี่ยเขาอยาก invest ตัวนี้อ๋อก็เลยบอกเขาว่าปีหน้าเนี่ยอ๋อจะ invest หลาย10 ล้านเลยลงไปในแอปเพราะว่าเวลาอ๋อเหลือน้อยแล้วอ๋อก็อยากทำให้เสร็จแล้วเราจะให้ AI มันคิดแทนเราได้ยังไงอ๋อเพราะว่าลูกอ๋อจะให้เอาสมองอ๋อไปทำเหมือน AI เลยค่ะคือให้ AI มาเรียนสมองอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะมันคือ science ค่ะพี่วิชาเนี้ยมันชื่อว่าทักษะมหาสูญมันมีมาหลายพันปีแล้วมันถูกทำให้สูญหายไปเพราะว่ามันสามารถทำให้มนุษย์รุ่งเรืองได้รวยได้แต่ก็ล่มสลายได้เขาก็เลยไม่อนุญาตให้สอนลูกอ๋อเองอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดคนเอาไปใช้ผิดแล้วไปทำร้ายคนอื่นมันก็ไม่ดีเขาถึงได้คัมอัพมาที่แอปเพราะเขาบอกว่ามันไม่ต้องสอนว่าคิดยังไงมันกดดูได้เลยคือตอนแรกที่ทำแอปอะทำเพื่อลูกบอกเลยเพราะว่าถ้าอ๋อตายอะเด็กๆเขาจะดูไม่เป็นพูดถึงแอปนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยที่จะทำเพื่อลูกต้องให้ลูกมาพูดไหมเดี๋ยวเราคุยกับกั๊ดหน่อยดีกว่าได้แอปนี่ชื่อว่าอลวีค่ะอลวีมาจากอะไรอลวีมาจากคำว่า oracle หรือว่าคำว่าแบบแสงนำของชีวิตแม่คิดเราคิดหรือใครคิดลูกไปคิดหรือยังไงคือต้องบอกว่าเราช่วยกันคิดคือมีการ์ดมีโนเนี่ยค่ะมีลูกเขาเริ่มจากการที่เขามองว่าถ้าม้าตายแล้วพวกหนูทำยังไงศาสตร์พวกนี้ทุกอย่างที่อยู่ในแอปอะจริงๆม้าเขาสอนมาใส่เสื้อสีอะไรดีเรากินอะไรดีเราทำอะไรดีทำเล็บสีอะไรอย่างเงี้ยใส่แหวนอะไรดีเราก็จะถามเขาก็บอกเอาไปเรียนเองสิเขาก็เริ่มสอนเราก็มีความคิดว่าแล้วถ้าวันนึงเขาไม่อยู่ความรู้ตรงเนี้ยเราจะหาไกด์ยังไงมาดีจะถามใครใช่ก็เลยเอามาถามให้เราสามารถนำมันไปอยู่ในแอปได้ไหมทำไมต้องไปอยู่ในแอปทำไมไม่สอนให้เราเข้าใจเพราะว่าเวลาที่เขาสอนเราเนี่ยกัดยังเป็นคนกัดมีความ bias ถ้าดูให้ตัวเองอะยังไงก็ต้องคิดว่าฉันต้องผ่านอยู่แล้วแต่ถ้าเราจับมันเข้า AI ที่แบบเราเอาอัลกอริทึมเข้าไปเราเอาความเป็นจริงเข้าไปเวลาที่มันอ่านออกมาเนี่ยมันอ่านตรงตัวมันไม่มีความ bias เข้ามานั่นคือเหตุผลหนึ่งที่แบบทำไมเราต้องจับเข้าไปแอปมันคือดูวิเคราะห์ตัวเราว่าถ้าเกิดจะไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเราต้อง behave ตัวเองหรือว่าต้องใช้สีอะไรหรือใช้อะไรเข้ามาช่วยเช่นอะไรบ้างเช่นเราคุยกันเรื่องเสื้อผ้านะคะเราก็จะมี activity ซึ่งกัดเนี่ยก็จะคัดมาสำหรับ activity ที่เราทำกันอยู่แล้วก็จะมีอยู่กับเพื่อนฝูงมีการขอความช่วยเหลือมี general work day มีแบบ activity ต่างๆซึ่งเราคัดมาว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้วแล้วเราก็มาถามมาว่าเฮ้ยมาถ้าเป็น activity เนี้ยคนเกิดธาตุเนี้ยแล้วเขาต้องการทำ activity เนี้ยเราต้องเอาส่วนประกอบหรือเอาอะไรเพื่อให้เขา complete กับสิ่งที่เขาต้องการซึ่งอันใหม่ล่าสุดของแอปเนี่ยเวอร์ชันที่2ที่เราอัปเดตเข้าไปนะก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแบบคำแนะนำทางด้านโหราศาสตร์ของแต่ละวันเลยแล้วก็มีอาหารเป็นสุดๆเลยก็จะมีอันนี้อัปเดตขึ้นมาก็เป็นอาหารที่ควรกินอาหารที่ควรกินกับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงทำไมมันถึงเปลี่ยนทุกวันทำไมเราถึงไม่บอกว่าม้าบอกเลยไม่ได้หรอว่าคนวันพุธต้องกินอะไรแบบฟิกซ์มาเลยได้ไหมม้าบอกมันฟิกซ์ไม่ได้แล้วก็ถามทำไมมันถึงฟิกซ์ไม่ได้เพราะพระอาทิตย์กับพระจันทร์มันเปลี่ยนทุกวันอย่างเรารู้ว่าเราเกิดข้างขึ้นข้างแรมมันก็ส่งผลต่อฮอร์โมนของเราซึ่งฮอร์โมนของกัสกับฮอร์โมนของม้าก็ไม่เท่ากันงั้นเราจะต้องกินอาหารอะไรที่มันเหมาะกับเราจริงๆหรือว่าถ้าแบบเราไม่รู้จะกินอะไรจริงเราก็ไปดูว่าวันนี้เราควรเลี่ยงอาหารอะไรก็คือวันนี้ก็ไม่ควรกินของหวานนะคือถามว่ามันกินได้ไหมมันก็ไม่มีใครมาห้ามเรากินได้หรอกแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงที่จะกินเนี่ยมันจะดีกว่าซึ่งอันนี้คนก็ชอบจะมีอันนี้ที่คนชอบมากก็คือเชฟกับตัวเลขเราจะบอกเลยว่ารูปทรงนำโชคของกัดวันนี้คืออะไรคือรูปทรงวงกลมสีชมพูงั้นกัดก็ตัดกระดาษวงกลมสีชมพูมาละเลขนำโชคของกัดคืออะไรเลข8กัดก็ใส่เลข8ลงไปแล้วกัดก็จะมีอักษรให้อีกว่าอักษรนำโชคของกัดคือเลขอะไรแล้วกัดก็ทำไว้ค่ะแล้วก็พกติดตัวอันนี้คือวันต่อวันเลยนะคะคือทุกวันจะเปลี่ยนไปตามอย่างเช่นบางทีลัคกี้นัมเบอร์ของเราพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกเลขนึงก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเหมือนกับเป็นการเสริมดวงของเราในวันนั้นมันเริ่มดังขึ้นมายังไงมันเริ่มดังขึ้นมาเพราะว่าอัปเดตนี่ยังไม่ดังนะเพราะเรายังไม่ได้โฆษณาคือลูกศิษย์เขาปากต่อปากแล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยมันใช้ดีคือเอาไม่ต้องเป็นคนเชื่อเราก็ได้แต่ว่าคุณจ่ายวันละ6 บาทอ่ะมีคนมาไกด์ให้คุณว่าวันนี้คุณใส่เสื้อผ้าอะไรดีคุณกินอะไรดีคุณทำอะไรดีแต่นี่ไม่ใช่มูแอปเนาะไม่ใช่อันนี้เป็นแค่คำแนะนำที่มีให้ถูกไหมไม่พ่ออ๋อบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่ต้องเสียเงินใช้ฟรีก่อนลองก่อนถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ต้องซื้อไงแล้วในวงการเราเรียกว่าแอปอะไรเราเรียกว่าเป็น astrology ค่ะมันคือชีวิตของคน1คนอ่ะมันคือทั้งไลฟ์เลยมันคือตัวเลขมันคือ element มันคือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ astrology เป็น guidance ของเราในวันนั้นจะมีแอปอีกอันออกมาด้วยก็คือดูบ้านอันนี้กำลังพัฒนาอยู่ดูบ้านน่ะคือต้องเอาทุกคนในบ้านมาดูนะคือต้องเอาวันเดือนปีเกิดของทุกคนในบ้านมาดูเพราะว่าคือบ้าน1หลังอ่ะมันมีคนอยู่มากกว่า1คนคุณจะเอาดีที่สุดของใครอ่ะครับมันก็ต้องเอาตรงกลางของทุกคนนึกออกปะพี่จะเห็นว่าคนบางคนอ่ะอยู่แล้วรวยบางคนอยู่แล้วป่วยบางคนอยู่แล้วไม่ดีคืออ๋อบอกได้เลยว่าถ้าอ๋อเดินเข้าบ้านอ๋อต้องรู้ทุกเรื่องทุกเรื่องอ๋อก็เลยอยากทิ้งตัวเนี้ยไว้ให้ลูกจริงๆแอปตัวเนี้ยคนที่ชอบใช้แล้วแบบฟีดแบ็กกับเรามาชอบมากก็คือพวกคุณพ่อคุณแม่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ใช้อยู่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็ใส่แอดลูกเข้าไปใน Family แล้วก็ดูให้ลูกเลยว่าวันนี้ลูกฉันต้องใส่สีอะไรจะได้ไม่เจ็บป่วยวันนี้ลูกฉันต้องกินอาหารประเภทไหนจะได้ดีคือถ้าเขาเสิร์ชอินเทอร์เน็ตตอนนี้ค่ะสีมงคลของวันมันก็จะได้แค่ general แต่ถ้าเป็นแอปเนี้ยคือคุณใส่วันเดือนปีเกิดของคุณเลยมันจะถามคุณด้วยซ้ำว่าคุณเป็นทวินหรือเปล่าคุณเกิดกี่โมงคุณอายุเท่าไหร่คุณเพศไหน
ในอนาคตเนี่ยก็ต้องการให้มันลึกถึงขั้นคุณทำอาชีพอะไร ตอนนี้สถานการณ์คุณเป็นยังไงคือ เพื่อที่จะให้มันเป็นคุณมากที่สุด คืออันเนี้ยมันเหมือนกับคัสตอมหมายมาเพื่อคุณคนเดียวเลยดาวน์โหลดได้ในแพลตฟอร์มไหนบ้างตอนนี้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะก็คือพิมพ์คำว่า AURLAVIE ก็จะขึ้นแอปนี้เลยเพราะว่าแอปตัวนี้จะพัฒนาไปเรื่อยๆแบบจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะตราบใดอ๋อยังไม่ตายอ๋อจะทำไปเรื่อยสิ่งที่เป็นประโยชน์สุดที่ได้จากเนี่ย อืม สำหรับคุณที่เป็นลูกเนี่ย ค่ะ คืออะไร การชี้ทางให้เรามากกว่าเขาไม่เคยบังคับว่าเราต้องทำอะไรนะเขาแค่ชี้ทางให้เราว่าถ้าไปอย่างเงี้ยคุณจะเป็นยังไงเขาเห็นเลยว่าถ้าลูกเลือกทางเนี้ยลูกจะเป็นอย่างนี้แต่เขาไม่สามารถได้บีบคอให้ลูกเลือกทางนั้นได้สิ่งที่เขาทำได้ที่สุดมากก็คือสอนให้ลูกเห็นความเป็นจริงได้มากที่สุดแล้วก็พยายามลีดเราไปทางนั้นอะให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เขาจะทำให้เราได้ซึ่งสูงสุดที่เขาทำให้เราคิดว่าแบบเขาแบบพิเศษกว่าคนอื่นคือเขาเป็นแสงนำทางให้เราไปในทางที่เราดีกับเราจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูวันนี้เนี่ยอาจจะตั้งคำถามมาเยอะมากมายก็ลองคอมเมนต์มานะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเราพร้อมอ่านคอมเมนต์เสมอนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคัทด้วยนะครับค่ะมีอันนี้มาให้ด้วยค่ะเป็นน้ำหอมที่ใช้คู่กับแอปเท่านั้นเลยนะคะก็จะเป็นน้ำหอมที่เราทำขึ้นมากันเองนะคะแล้วก็นี่เลย8 กลิ่นใช้คู่กับแอปอลวีเท่านั้น